ลุงตุ้ม DIY ครับวันนี้จะทำตู้ลอยครับเป็นตู้ลอยเมตร20 เซนสูตรไม่อัดเมตร22 เซนนะครับเมตร22 เซนแล้วก็ความสูง40 เซนเพื่อเอาไปให้ภรรยาลุงตุ้มพอดีเขาสั่งมาหลายวันแล้วล่ะก็ยังไม่มีเวลาทำให้เพราะว่ายุ่งกับเรื่องของการทำอะไรต่ออะไรที่อยู่ในห้องนี้ลุงต้องตัดไม้มาทั้งหมด7 ชิ้นอยู่ตรงนี้ครับก็ด้วยความมั่นใจเพราะว่าจริงๆเราเรียนมาแล้วเราเคยเรียนมาแล้วว่าตัดยังไงเผื่อยังไงแล้วตู้ลอยเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ยากเลยทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วต้องเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนทั้งหมดไปเดี๋ยวดูกันนะครับในคลิป
งานนี้เบาๆครับไม่ต้องใช้ผู้ช่วย ชิ้นมันไม่หนักทดลองดูก่อนที่เรามีอยู่ทดลองดูก่อนไม่ได้ตู้นี้เป็นตู้เปลือยครับลองทดลองวางดูก่อนว่าใช้ได้ไหมแล้วก็ค่อยเอาไปติดที่บ้านเป็นตู้เปลือยด้านหลังเปลือยนะครับจะใช้ผนังเป็นตัวรับถือว่าได้ละสมบูรณ์แบบนะครับใช้เวลาทำประมาณ1 ชั่วโมงนะครับต้องทาเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็โอเคละคาดว่าน่าจะออกจากบ้านได้ละไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามลุงตุ้มDIY ครับ